อาหารเยอะแยะเลยสวัสดีค่ะตอนนี้ยอมอยู่ที่ร้านอาหารตะเกียงโรงแรมเรเนซองส์ภูเก็ตรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะตอนนี้ร้านอาหารตะเกียงเขาทำโซนใหม่นะคะเป็นโมเดิร์นขึ้นนะคะแต่ก็มีอาหารไทยแบบดั้งเดิมแล้วก็อาหารพื้นเมืองภูเก็ตเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟข้าวนะคะแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะได้ค่ะอันนี้เติมได้ตลอดเลยใช่ไหมคะเติมได้ตลอดมื้ออาหารเลยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตแนะนำอาหารนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้น้องเพื่อนจะมาแนะนำอาหารแต่ละจานให้เราฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างได้ค่ะเดี๋ยวตัวแรกนะคะเพื่อนขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะผัดเมียงผัดไข่กุ้งตัวนี้เป็นอาหารโลคอลของภูเก็ตค่ะก็คือจะมีผัดเมียงผัดใส่ไข่แล้วก็ใส่กุ้งซึ่งเป็นกุ้งของภูเก็ตเลยผัดเมียงส่วนจานต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นหมูกรอบผัดพริกแกงตัวโดดเด่นของเราเลยก็คือผัดพริกแกงไปแล้วเนี่ยค่ะหมูก็ยังกรอบอยู่ตัวนี้เห็นแดงๆอย่างนี้ไม่เผ็ดนะคะเพราะว่าเครื่องแกงจะเป็นเครื่องแกงที่กลมกล่อมที่เชฟทำเองก็คือสีแดงก็คือทานไปจะไม่เผ็ดแต่ว่าเวลาออเดอร์แขกสามารถรีเควสความเผ็ดได้ด้วยว่าจะแบบระดับไหนเผ็ดมากใช่ค่ะแต่ว่ายังได้กลิ่นแล้วก็ได้รสของความกลมกล่อมของเครื่องแกงอยู่แล้วก็หมูก็ยังกรอบอยู่ลองชิมหมูกรอบเนาะเรื่องกรอบเนาะอร่อยค่ะโอเคค่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นแกงแดงกะทิซี่โครงเนื้อนะคะตัวนี้เป็นตัวเมนูใหม่เลยค่ะเดี๋ยวมีตักเสิร์ฟนะเนื้อจะนุ่มมากเลยค่ะเนื้อนิ่มมากเลยค่ะใช่ค่ะตัวนี้เชฟใช้เวลาตุ๋นครึ่งวันเลยค่ะตุ๋นเนื้อก่อนใช่จะได้รับความนุ่มแล้วก็ซอฟต์ด้วยค่ะอร่อยมากๆเข้าเนื้อด้วยโอเคค่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นปลากระพงผัดเมี่ยงคำตัวนี้ครบรสเรื่องเครื่องเทศค่ะจะมีขิงมะนาวแล้วก็มะพร้าวเผาโรยทุกอย่างจะลงตัวมากค่ะจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนิดหน่อยแล้วก็ได้กลิ่นไอของความเป็นสมุนไพรค่ะเดี๋ยวหนูตักให้ทานนะคะต้องห่อกับอันนี้ใช่แล้วค่ะแล้วเสิร์ฟกับใบชะพูอร่อยค่ะค่ะตัวต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นผัดไทยกุ้งแต่ว่าตัวที่เด็ดๆของเราเลยก็คือซอสผัดไทยอะค่ะเชฟทำจากน้ำมะขามแท้ๆก็คือมะขามเปียกอะค่ะพี่จอมเราก็มาคั้นเองเลยแล้วก็ปรุงรสด้วยสูตรลับของเชฟอะค่ะแล้วก็ผัดไทยออกมาเดี๋ยวลองชิมนะคะว่าจะเด็ดยังไงรสชาติเป็นยังไงบ้างคะจะเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ลงตัวเป็นแบบไทยใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่จอมอาหารมื้อนี้เป็นไงบ้างอร่อยมากเลยค่ะได้รสชาติของความเป็นไทยแท้ๆเลยไม่ทราบว่าร้านตะเกียงเปิดวันไหนกี่โมงถึงกี่โมงคะห้องอาหารเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มแต่ว่า last order 4 ทุ่มครึ่งค่ะถ้าใครสนใจสามารถโทรมาจองโต๊ะ request โต๊ะได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายอย่าลืมมาลองนะคะ